วัสดีครับมาพบกันตอนที่2นะครับเรื่องของการคืนชีพในเจ้าตะเกียงเจ้าพายุนะครับอายุ60ปีนะครับก็มาพบกันตอนที่2นะครับหลังจากคลิปแรกก็ได้เอามาไปรื้อมานะครับแล้วก็มาทำความสะอาดอันนี้คลิป2เนี่ยก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของอะไหล่ที่มันแตกหักเสียหายนะครับก็เดี๋ยวดูวันนี้ผมไปสั่งของมาก็นานเอาเรื่องเหมือนกัน3-4 วันกว่าจะได้ของนะครับก็ตั้งหน้าตั้งตารออย่างเดียวเลยรอพวกอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรมานี่ นี่คือโต๊ะตะเกียงนะครับโต๊ะตะเกียงเป็นแบบของมันเลยเป็นแบบซี่เลยรุ่นของมันเลยเป็นซี่เลยโอ้ออกมาให้อย่างดีเลยนะครับอันนี้งวดไหนเนี่ย16 ตุลา 63อันนี้ห่อมานะครับลอตเตอรี่ไม่ถูกนะครับโดนแดดไปแล้วนะฮะอันนี้มาดูโป๊ะตะเกียงนี่ว่าอ้ยานี่คือโป๊ะตะเกียงนะครับเป็นแบบก็ไม่ได้ว่าจะกลมมากมายอะไรมีแบบกลมๆนิดนึงนะก็เนี่ยครับที่สั่งอะไรมานะครับก็กลมไหมก็เนี่ยฮะก็ไม่กลมไม่อะไรเท่าไหร่แต่ก็นี่ดูเป็นซี่อยู่ก็โอเคนะพอทนนะแต่งานเดิมมันก็สวยกว่านะแต่ว่ามันเป็นสนิมไปแล้วนะครับกระจกก็แตกไปแล้วนี่กระจกเดิมแตกก็ต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้งานน่าจะเป็นงานสร้างใหม่อะไรสร้างมาก็อันนี้อันนึงก็สั่งมานี่ก็เป็นอีกเจ้าเลยก็สั่งหนังสูบมาหนังสูบกับประเก็นที่วัดแรงดันในถังนะครับพอเปิดดูแล้วน่าจะรู้ว่าอันนี้ถังสูบอันนี้ยังใช้ได้ก่อนเนี่ยเหมือนมันจะเล็กอ่ะส่วนอันนี้ก็อันนี้เป็นผ้านะครับไม่ใช่ผ้าเป็นอะไรอ่ะไส้ตะเกียงนะครับของบัตเตอร์ไฟเลยเป็นไส้ตะเกียงครับอันนี้เขาบอกว่ามี12 อันนะในเนี้ยมี12 อันนะอันหนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับเขาบอกว่านี้ใช้กับรุ่น500นะครับแต่ทางร้านบอกว่าใช้กับ350อะไรนี้ก็ได้นะครับ1 ถุงนี่มี12 อันนะอันนี้สั่งมาอันนี้สั่งมาแค่นี้ก่อนเพราะว่าที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีเสียอยู่แค่นี้แหละนะครับมันมีเสียอยู่แค่นี้ก็เลยเอามาแค่นี้ก่อนแต่เรื่องของเข็มรูน้ำมันอะไรพวกนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะติดได้ไหมถ้าเกิดว่ามีเสียอีกก็เดี๋ยวต้องสั่ง
ต่อไปอันนี้ก็ยังรังพึ่งนี้ก็ยังดีอยู่นะครับยังดีอยู่สนิมเกิดเลยเห็นไหมแต่เก่าได้ใจอ่ะ60 ปีอ่ะผมรู้สึกชอบเลยอ่ะเก่าดีอ่ะเก่าไม่มีที่เกินเลยความเก่านะผมว่าชอบอ่ะมันเก่าดีอ่ะนะโอ้โหไหลลงไปพอดีเลยอ่ะแต่มันก็ไม่เหมือนงานของมันเองนะมันค่อนข้างที่จะไม่เป๊ะเท่าไหร่อ่ะจากการที่เขาสร้างมานะครับแต่ก็รับได้นะรับได้มันคืออะไรครับต้องทำใจมันคงไม่มีอะไรดีเหมือนใหม่ไม่เหมือนที่แรกนะครับทำใจครับนี่ก็รู้สึกว่ามันโอเคออกสีทางไอ้ที่บอกว่าเข็มนะที่บอกว่าเข็มรูนมหนูตรงเนี้ยนะครับไม่แน่ใจว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่าแต่ที่มองด้วยตาเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าเวลาบิดวาล์วน้ำมันตรงเนี้ยครับมันไม่เห็นมีเข็มปกติมือลูกนี้ก็จะมีเข็มขึ้นมาสะกิดเนื้อละแต่นี้ไม่มีนะครับไม่รู้ข้างในน่าจะเสียวันนั้นถอดดูแต่มันก็มีเข็มนะแต่ว่ามันไม่โผล่ขึ้นมาผมไม่แน่ใจว่ามันเสียหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองใส่อุปกรณ์ให้ครบแล้วก็ไปหาน้ำมันก๊าซแอลกอฮอล์มาลองติดดูถ้ามันเสียก็คงต้องสั่งเข็มเพิ่มนะครับแต่ถ้ามันไม่เสียก็น่าจะติดได้ต้องลองดูโอ้เสียได้ใจเลยดูดิมีโดนอ่ะโดนมากเลยอ่ะท่านผู้ชมเก่าได้ใจอ่ะถ้าไม่ใช่โควิดนะเราก็ไม่เจอกันนะครับโอ้ดูดิดูความสวยสิเห็นไหมแหลมเลยนี่นะตรงนี้ที่จะเปลี่ยนโอลิงนะพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมต้องไปหาเครื่องมือมาเปลี่ยนยางโอลิงแล้วก็เปลี่ยนไอ้เจ้านี่ลูกสูบเนาะอุ้ยโอ้พอดีเลยอ่ะนี่เปลี่ยนเจ้าตัวนี้ถอดออกมานะไม่มีนะเห็นไหมดูนี่ครับไม่มีตัวนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับที่วัดแรงดันยังไงที่วัดแรงดันก็ยังมีบอกเกจชัดอย่างสวยงามเกจยังชัดอยู่นะครับรู้เห็นหรือเปล่ากล้องไม่จับใส่โทรศัพท์ไม่แพงคือจับไม่ค่อยรู้เรื่องแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมานี่ก็ไปเอาไปแจมจากข้างในโรงงานนะก็เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ที่เสียก็มองด้วยตาก็น่าจะมีอยู่เท่านี้ยกเว้นนมหนูแล้วก็เข็มนะครับนมหนูถ้าตันหรือเข็มเสียก็ต้องเปลี่ยนนะครับ
แต่ทำไมถามว่าทำไมไม่ซื้อสักทีเดียวเลยจะต้องรอดูทำไมคือนี้ครับ มันก็ซื้อทีเดียวมันเหมือนตั้งใจไปอ่ะเรื่องของเก่าก็ต้องเงี้ยแหละครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมันได้ค้นหาได้เสาะหาได้อยู่กับมันนะครับมันจะมีความสุขอันนี้ก็คือแต่ไม่อยู่ทั้งวันนะอันนี้สั่งเลิกงานแล้วแล้วก็มาสนุกกับมันนะฮะก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งกับของเก่าของโบราณนะครับผมเองก็อายุ40ต้นๆนะครับแต่หน้าอาจจะไม่ถึงใช่ไหม ไม่รู้นะว่ามันจะติดกินมือหรือเปล่าไม่รู้ตรงไหนด้วยก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อนนะเปลี่ยนอันนี้อันหนึ่งดูสิอันนี้ของเก่ามากได้กลิ่นน้ำมันแบบว่า60 ปีอ่ะอันนี้คุณพ่อแฝนไว้เฉยนะคุณพ่อผมแฝนไว้เฉยนะอยากยุงอยากย่ายเต็มเลยนะฝุ่นเกาะเต็มเลยนะอันนี้ผมเอามาซ่อมมันอ่ะไม่รู้นะในวงการเขาเล่นกันยังไงนะไอ้ของเก่าพวกนี้นะแต่ผมเห็นมันแล้วผมมีความรู้สึกอยากจะซ่อมมันให้มันติดอะครับผมก็ไม่ได้ช่างอะไรเกี่ยวกับของเก่านะแต่แบบพอเห็นมันแล้วผมก็อยากจะทำให้มันติดอีกครั้งนะครับผมว่ามันสวยดีนะมาประดับบ้านมาแต่งบ้านนะผมเห็นแล้วผมยังชอบมันเลยโอ้โหนี่ขนาดยาง60 ปีนะโคตรทนอ่ะยังทนอยู่เลยอ่ะไม่น่าเชื่อว่าจะเหนียวขนาดนี้จริงแล้วก็ขี้เกียจเดินเอาขึ้นมือนะก็ต้องนั่งแง่อย่างนี้แหละดูสิไม่น่าเชื่อว่ายางสมัยก่อนนี้ดูดีจัง
ได้กลิ่นน้ำมันก๊าซเลยนะดูดิน้ำมันก๊าซแบบกลิ่นเก่าๆอ่ะกลิ่นสมัยก่อนอ่ะเอาเกียงใหม่ใส่เข้าไปจะรั่วไหมเนี่ยถ้ารั่วนี่สูตรของเก่าอันชัดนี่นี่นะใส่ของใหม่เข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับลองดูว่ามันอัดลมอยู่ยังไงปึ๊บใส่ประเกนใหม่เข้าไปเลยไงตั้งนิเกตรงเลยครับสวยมากเลยโดนอ่ะนี่ก็เหลือแค่ก็มันขยับได้อย่างนี้เหรอไม่แน่ใจนะว่ามันขยับได้อย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยขยับมันขยับได้มันหลวมอย่างเงี้ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าย้อนไปเมื่อ60 ปีที่แล้วอ่ะมันจะขยับได้อย่างนี้ไหมมันจะหลวมอย่างนี้ไหมนะครับผมไม่แน่ใจถ้าเกิดว่าคนที่เล่นของเก่าตะเกียงนะครับรู้ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์แนะนำหน่อยนะครับหรือมีของแท้ร้านดีๆที่แบบสมบูรณ์ก็บอกกันนิดนึงนะครับอาจจะทำให้มันสมบูรณ์กว่านี้อันนี้ยังไม่ได้ใส่ไส้นะครับเดี๋ยวพอจะติดเดี๋ยวใส่ไส้นะครับก็คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็มาจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของวิธีการจุดและว่าสิ่งที่ผมซ่อมมาเนี่ยหรืออุปกรณ์ที่ผมปรับเปลี่ยนซ่อมเข้าไปเนี่ยว่ามันจะจุดติดไหมนะครับถ้าไม่ติดยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ